สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองมหาเศรษฐีเดี๋ยววันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของปล่อยสัตว์อะไรแล้วทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยหมดข้อหมดโศกนะการปล่อยสัตว์น้ำนี่มันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วแต่บางท่านก็ยังไม่รู้ความหมายก็จะปล่อยกันไปเรื่อยเปื่อยนะแต่วันนี้เราจะมีรายละเอียดมาบอกให้ว่าปล่อยสัตว์อะไรแล้วจะช่วยเรื่องอะไรจะส่งเสริมเรื่องอะไรนะมันมีความหมายของมันอยู่เดี๋ยวชนิดแรกเลยผมจะพูดถึงปลาไหลนะการปล่อยในความหมายของมันคืออะไรปลาไหลนี่จะช่วยถึงเรื่องการเงินการงานแล้วก็การเรียนนะจะมีความราบรื่นคล่องตัวเลยทีเดียวนะปลาต่อไปก็คือปลาหมอจะช่วยเรื่องของสุขภาพร่างกายท่านที่เจ็บออดแอดยังไม่แข็งแรงนี่ก็ต้องปล่อยปลาหมอเยอะๆนะไม่มีสตังค์น้อยก็ปล่อยน้อยไม่เป็นไรไม่ได้มีใครว่าอะไรนะต่อไปก็คือปลาบูนี่ความหมายของมันก็คือการทดแทนผู้ที่มีพระคุณกับเราไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะที่ล่วงลับไปแล้วนี่เราปล่อยปลาบูเลยสำหรับปลาต่อไปก็คือปลาดุกความหมายก็คือศัตรูนี่จะแพ้พ่ายไปเลยนะถ้าท่านจะลงแข่งหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ปล่อยปลาดุกเลยปลาต่อไปก็คือปลานิลความหมายก็คือทรัพย์สินที่เพิ่มพูนขึ้นนะเพิ่มพูนงอกเงยปลาต่อไปก็คือปลาช่อนสำหรับปลาช่อนนี่ช้อนเงินช้อนทองนะแล้วสิ่งที่ลึกลับนี่จะได้พบปลาทับทิมหมายถึงการทำอะไรนี่จะราบรื่นแต่ปลาทับทิมนี่เนื้ออร่อยเลยทีเดียวเชียวนะบางท่านนี่อาจจะชื่นชอบมันคุณต้องแยกนะระหว่างเราปล่อยแต่เรากินมันไม่เป็นไรนะเพราะมันเกิดมาเป็นอาหารเรานะอย่าไปคิดเยอะสำหรับปลาสวายความหมายก็คือเงินทองจะมีความคล่องตัวปลาขาวหมายถึงปลานำโชคนะช่วงที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์นี่ปล่อยได้เลยสำหรับปลาขาวนะแล้วก็ปลาจาระเม็ดอันนี้ก็อร่อยใช้ได้ทีเดียวนะจะได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยบางท่านอาจจะถือว่าพอปล่อยปลานี้แล้วก็ไม่กินอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ความเชื่อนะครับแล้วก็มีปลาในความหมายคือจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะปลาดุกเผือกหมายถึงปลาที่เป็นมงคลนะมีเป็นมงคลกับตัวเองนะแล้วก็ปลาดำราหูนี่ถ้าท่านจะสะเดาะเคราะห์ก็ปล่อยปลาดำราหูเลยนะการปล่อยโกบหมายถึงการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะแล้วก็หอยขมนี่ทิ้งเรื่องความขมขื่นไปเลยทิ้งลงแม่น้ำไปเลยนะแล้วก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขสำหรับหอยโข่งนะไม่ใช่หอยขมนะหอยขมไปแล้วนะความหมายก็คือการทำอะไรให้โล่งนะแล้วก็ถ้าท่านอยากจะเป็นผู้นำหรืออะไรแล้วอยากจะมีข้าทาสบริวารเยอะๆนี่เอาหอยโข่งเลยนะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือตะภาพนี่ภัยคุกคามต่างๆนี่จะหายไปนะอัมพาตจะดีขึ้นมีอายุมั่นขวัญยืนสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ควรจะปล่อยอะไรก็คือปล่อยนกนะครับยังไงขอให้ท่านที่เกิดในวันจันทร์นี่ปล่อยอะไรก็แล้วแต่ปล่อยเยอะๆนะก็จะได้บุญได้บารมีร่ำรวยเงินทองกลับมานะครับยังไงขออวยพรนะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยร้านพระเครื่องคุณก๊อฟนครนายกที่สนับสนุนกันมานะครับวันนี้สวัสดีครับ